สวัสดีครับเรียนพระคัมภีร์กับอาจารย์ดิวนะครับวันนี้เราจะเรียนอพยพกับเลวีนิตีในปฐมกาลเป็นเรื่องครอบครัวของอับราฮัมที่พวกเขายังไม่เป็นชนชาติซึ่งเป็นจำนวนคนมากนะครับแต่เมื่อพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ก็ได้เป็นชนชาติหนึ่งก็คือชนชาติอิสราเอลพระเจ้าเรียกโมเสสเป็นผู้ที่จะนำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์แต่โมเสสก็ไม่มั่นใจตัวเองว่าเขาเป็นคนที่พูดไม่เก่งเขาก็ตอบกับพระเจ้าว่าอย่างนั้นแต่พระเจ้ามีวิธีทางหลายอย่างก็เลยให้อาโรนไปช่วยโมเสสเป็นผู้ที่พูดแทนโมเสสด้วยนะครับต่อหน้าฟาโรห์และโมเสสนำพวกเขาออกจากอียิปต์ไปถึงภูเขาซีนายก่อนนะครับเพราะว่าพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเราจะรอคอยชนชาติของเราในภูเขาซีนายแล้วภูเขาซีนายเป็นภูเขาที่สำคัญที่โมเสสได้พบพระสิริของพระเจ้าในพุ่มไม้แล้วโมเสสก็ขึ้นภูเขาซีนาย3 รอบในรอบที่1โมเสสก็ได้รับพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าตรัสกับเขาว่าถ้าประชากรของเราปรนนิบัติเราเพียงผู้เดียวพวกเขาจะประชากรของเราและเราก็จะเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ของพวกเขาโมเสสก็มาบอกเรื่องนี้ให้ประชาชนฟังนะครับพวกเขาก็ตอบสนองด้วยความยินดีว่าเราจะปรนนิบัติพระยาเวห์เพียงผู้เดียวเท่านั้นเป็นพระสัญญาที่เป็นเหมือนคำสัญญาสมรสระหว่างสามีและภรรยาสำหรับการแต่งงานนะครับโมเสสขึ้นภูเขาเป็นรอบที่2โมเสสได้รับธรรมบัญญัติจากพระเจ้าในครั้งนี้ใช้เวลา40 วันนะครับประชาชนอิสราเอลก็รอไม่ไหวก็เลยชวนอาโรนสร้างรูปเคารพซึ่งเป็นรูปพระเจ้าอาโรนก็รวบรวมทองคำทั้งหมดของประชาชนแล้วสร้างรูปโคหนุ่มทองคำนะครับแล้วบอกกับประชาชนว่านี่เป็นพระเจ้าของอิสราเอลที่นำพวกเขาออกจากอียิปต์มาถึงที่นี่เป็นพระเจ้าเมื่อโมเสสลงจากภูเขาเห็นสิ่งนั้นก็ได้สำแดงความโกรธซึ่งเป็นความโกรธของพระเจ้านั่นเองพวกเขาก็เกรงกลัวพระเจ้าและสารภาพบาปต่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นโมเสสขึ้นภูเขาเป็นรอบที่3นะครับครั้งนี้โมเสสก็ได้รับธรรมบัญญัติอีกครั้งรวมถึงการสร้างพระพลาด้วยนะครับแล้วลงจากภูเขาพวกเขาเริ่มสร้างพระพลาเมื่อเสร็จสร้างพระพลาแล้วถวายพระพลาแด่พระเจ้าในวันที่ถวายพระพลาแด่พระเจ้านั้นพระสิริของพระเจ้าก็ลงมาประทับเหนือพระพลาอย่างเต็มล้นเป็นรูปเมฆนะครับพวกเขาก็กลับลงนมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดกำลังถึงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องในอพยพแล้วเราจะศึกษาเลวีนิตีนะครับเลวีนิตีเป็นหนังสือคู่มือของชาวปุโรหิตนะครับเพราะว่าพวกเขาสร้างพระพลาแล้วต้องมีข้อมูลสำหรับการปรนนิบัติงานต่างๆในพระพลาและที่ต่างๆด้วยนะครับเรื่องธรรมบัญญัติซึ่งเป็นเลวีนิตีนะครับเป็นข้อมูลสำหรับการงานที่ปรนนิบัติพระยาเวห์ของคนเลวีและชาวอิสราเอลต้องทำอย่างไรก็มีข้อมูลที่ละเอียดอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเลวีนิตีกับอพยพเป็นหนังสือคู่กันนะครับเราคิดได้ว่าเลวีนิตีเป็นหนังสือที่อยู่ในอพยพเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันนะครับก็คือปีแรกที่พวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์มาถึงภูเขาซีนายพวกเขาได้รับธรรมบัญญัติจากพระเจ้าแล้วโมเสสก็นำพวกเขาเดินทางต่อไปในทินทุรกันดารอีก39 ปีนะครับเรื่องนี้อยู่ในกันดารวิถีแล้วเฉลยธรรมบัญญัติก็จะเรียนในคราวหน้านะครับ5 เล่มตั้งแต่ปฐมกาลถึงเฉลยธรรมบัญญัติเป็นโทราหนังสือ5 เล่มของโมเสสที่เราเรียนอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีครับ